ทุนจีนมันจะมาทุบก่อนมันก็จะซื้อราคาแพงก่อนซื้อในราคาที่แพงเกษตรกรก็จะขายให้กับมันหมดไอ้โรงเล็กๆที่เคยซื้อกันอยู่ทุกวันนี้ก็ซื้อไม่ไหวในที่สุดจะทำอย่างไรเมื่อมะพร้าวที่ขายอยู่ในตลาดและส่งออกไปขายที่ต่างประเทศใช้ชื่อน้ำมะพร้าวไทยบางขวดอาจจะไม่ใช่น้ำมะพร้าวจริงๆครับปัญหาน้ำมะพร้าวปลอมเป็นเพียงแค่ส่วนเดียวของปัญหามะพร้าวไทยตอนนี้เรากำลังเจอกับหลงจีนผิดกฎหมายเข้ามากินรวบอุตสาหกรรมมะพร้าวไทยทั้งระบบจนราคามะพร้าวหน้าสวนตกต่ำรวมถึงการที่เราถูกบีบด้วยราคาจากตลาดปลายทางอย่างประเทศจีนถ้าจะแก้ปัญหานี้รัฐต้องแก้เกมนี้ด้วยวิธีไหนสำรวจเบื้องหลังปัญหามะพร้าวไทยที่กำลังเกิดขึ้นได้ในรายการคีย์เมสเสจครับบางคนต้องรอถึง1 ปีกว่าจะได้มาที่นี่คุณแม่ของน้องมานะใจดีนะคะค่ะจะขอแจ้งเลื่อนนัดผ่าตัดของน้องออกไปก่อนค่ะถ้ามีห้องผ่าตัดมากพอทุกชีวิตรออีกแป๊บนึงนะจะไม่ต้องรอนานเพราะทุกการบริจาคคือการพาคนที่รักกลับไปหาคนที่รอในห่วงโซ่การส่งออกผลไม้ไทยลงคือโรงคัดบรรจุผลไม้ที่เป็นกลไกสำคัญทำหน้าที่รับซื้อรวบรวมคัดเกรดและคุณภาพก่อนที่จะส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะตลาดจีนซึ่งเป็นปลายทางหลักของผลไม้ไทยที่ตอนนี้เราเริ่มมีหลงผิดกฎหมายเข้ามาป่วนระบบมากขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะกับการเข้ามาของนักธุรกิจจีนที่มองเห็นช่องทางการสร้างกำไรจากห่วงโซ่มะพร้าวในไทยแหล่งข่าวเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกมะพร้าวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้ข้อมูลกับรายการเรานะครับว่าตอนนี้หลงจีนเถื่อนตามพื้นที่ต่างๆไม่ได้เป็นแค่หลงรับซื้อผลิตผลอีกต่อไปครับแต่มันเริ่มกินรวบวงจรมะพร้าวไทยจนแทบไม่เหลืออะไรที่เป็นของคนไทยอีกแล้วทุนจีนมันจะมาทุบก่อนมันก็จะซื้อราคาแพงก่อนซื้อในราคาที่แพงเกษตรกรก็จะขายให้กับมันหมดไอ้โรงเล็กๆที่เคยซื้อกันอยู่ทุกวันนี้ก็จะซื้อไม่ไหวในที่สุดพวกจีนมันก็จะซื้อมาหมดแล้วคนเนี่ยมันก็จะไปขายให้กับโรงจีนโรงที่1สมมุติว่าของผมเนี่ยเป็นคนที่ซื้อมะพร้าวอยู่ณปัจจุบันเนี้ยในพื้นที่จังหวัดประจวบเนี่ยผมซื้อมะพร้าวอยู่ทีนี้มันก็เหลือของผมเจ้าเดียวแล้วพอเหลือของผมเจ้าเดียวตอนนี้ผมก็เริ่มทุบราคาใหม่อีกแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแพงแล้วถูกแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาสัก 2-3 ปีแต่เงินผมเยอะผมรอได้ผมไม่หงุดหงิดหรอกเพราะมะพร้าวเนี่ยเมืองนอกเขาต้องการอยู่แล้วไอ้คนไหนไม่ไหวผมก็สนับสนุนให้ปลูกแล้วก็เช่าสวนที่คนที่เคยขายที่ผมก็ซื้อซะจะเป็นสวนผมทั้งหมดทางด้านดร.เดชรัตน์สุขกำเนิดนักเศรษฐศาสตร์เกษตรและทรัพยากรผู้อำนวยการศูนย์นโยบายเพื่ออนาคต Think Forward Center ระบุครับว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมานานแล้วครับและเกิดกับผลไม้ชนิดอื่นๆมาก่อนที่จะค่อยๆลุกลามจนปรากฏเป็นภาพที่เห็นในปัจจุบันไม่ใช่เฉพาะมะพร้าวปรากฏการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นในกรณีของลำไยแล้วก็ทุเรียนนะครับรายงานของ TDI ที่ผมได้เคยส่งให้ก็จะชี้ชัดว่าสิ่งที่เราสู้ไม่ได้ก็คือเรื่องของเงินทุนนะครับลงไทยไม่สามารถที่จะมีสายป่านที่ยาวพอเพราะฉะนั้นการที่จะขึ้นราคาให้สูงกว่าปกติเนี่ยก็จะไม่สามารถทำได้นะครับในระยะเวลาที่นานนักนะเพราะงั้นแต่ขณะที่ลงจีนหรือลงต่างชาติซึ่งมีเงินทุนมากกว่าก็สามารถที่จะทำได้มันก็เลยกลายเป็นปัญหาอย่างที่เราเจออยู่ส่วนประเด็นที่เวลาคนพูดว่าลงเถื่อนอาจารย์เดชรัตน์ระบุว่าลงจะถูกกฎหมายหรือไม่ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับการจดทะเบียนและมาตรฐานคุณภาพของสถานประกอบการครับและในช่วงแรกที่ข่าวราคามะพร้าวลดต่ำลงยังไม่มีการบุกตรวจสอบลงเถื่อนหรือลงจีนเท่าไหร่นักแต่ว่าตอนนี้รัฐเริ่มมีการขยับด้วยการพยายามสืบค้นว่ามีลงผิดกฎหมายอยู่ที่ไหนบ้างและใช้โนมินีแบบใดในการทำธุรกิจ
จึงได้จัดข่าวเจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB เข้าตรวจค้นลงมะพร้าวที่จังหวัดราชบุรีรวม8แห่งแล้วก็พบว่ามีอย่างน้อย6แห่งครับที่มีลักษณะเป็นบริษัทนอมินีของกลุ่มทุนจีนขณะเดียวกันกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็พบลงที่มีโครงสร้างบริษัทเป็นนอมินีอย่างน้อย15เจ้ากระจายอยู่ในหลายจังหวัดครับเช่นราชบุรีสมุทรปราการปทุมธานีสมุทรสาครและในกรุงเทพข้อมูลที่หน่วยงานพบจากการค้นลงเถื่อนตรงกับคำบอกเล่าของเกษตรกรเลยครับว่าลงเหล่านี้ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรเท่านั้นแต่มีการขยายธุรกิจไปควบคุมห่วงโซ่อุปทานของมะพร้าวตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเช่นพบเอกสารสัญญาเช่าที่ดินระยะยาวเพื่อปลูกมะพร้าวเองทำให้นักลงทุนจีนสามารถควบคุมผลผลิตและราคาได้แบบเป็ดเสร็จครับซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ราคามะพร้าวหน้าสวนในบางพื้นที่ลดลงต่ำมากเหลือเพียงลูกละแค่2 บาทถึง5 บาทเท่านั้นท่ามกลางการถกเถียงเรื่องราคาลงจีนลงเถื่อนยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นในช่วงหลังครับและอาจส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมมะพร้าวไทยในระยะยาวนั่นคือปัญหาน้ำมะพร้าวปลอมหรือผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่น้ำมะพร้าวแท้ 100% แต่ถูกนำไปออกจำหน่ายในลักษณะที่ทำให้ผู้บริโภคทั่วไปเข้าใจว่ามันคือน้ำมะพร้าวแท้ครับผู้ประกอบการในภาคธุรกิจระบุนะครับว่ามีนักธุรกิจจีนเข้ามาทำลงและโรงงานผลิตน้ำมะพร้าวในไทยหลายเจ้ามีวิธีการที่แตกต่างกันไปครับบางโรงนำมะพร้าวน้ำกะทิจากอินโดนีเซียเข้ามาแปรรูปเป็นหัวเชื้อและไปผสมกับน้ำมะพร้าวหรือผสมกับน้ำเปล่าให้ดูเป็นกลิ่นมะพร้าวบางเจ้าก็ใช้น้ำมะพร้าวจากสายพันธุ์อื่นที่มีราคาถูกกว่ามะพร้าวที่ระบุอยู่ในฉลากข้างขวดหรือนำวัตถุดิบอื่นมาปรุงแต่งให้มีรสชาติใกล้เคียงน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะครับผลิตเครื่องดื่มเลียนแบบน้ำมะพร้าวโดยตรงเลยและเมื่อโรงงานเหล่านี้ได้สินค้าตามต้องการก็จะส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศอย่างจีนและจากการรายงานข่าวของจีนพบว่าน้ำมะพร้าวน้ำหอมเหล่านี้ถูกวางขายเป็นจำนวนมากในมณฑลหูหนานกวางซีและกุ้ยโจวครับแล้วก็ลามไปถึงเมืองอื่นๆจนภายหลังรัฐบาลจีนตรวจจับสินค้าปลอมได้บ่อยมากขึ้นมีการดำเนินมาตรการทางกฎหมายกับสินค้าบางส่วนซึ่งเรื่องนี้มันสร้างผลกระทบต่อวงจรมะพร้าวไทยอย่างมากครับผู้บริโภคอาจจะสูญเสียความเชื่อมั่นต่อสินค้ามะพร้าวโดยรวมของไทยเพราะว่าเมื่อสินค้าถูกส่งไปที่ตลาดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่จีนคนเขาไม่ได้แยกว่าสินค้านี้เป็นผู้ผลิตเจ้าไหนหรอกครับแต่ทั้งหมดจะถูกเรียกว่าเป็นน้ำมะพร้าวจากไทยหลายปีที่ผ่านมามะพร้าวน้ำหอมไทยกลายเป็นหนึ่งในผลไม้ที่เติบโตอย่างรวดเร็วในตลาดส่งออกโดยเฉพาะตลาดจีนที่รับสินค้าจำนวนมหาศาลเลยครับแล้วก็มีสัดส่วนสูงถึง 80% ของการส่งออกมะพร้าวทั้งหมดของไทยเมื่อใดก็ตามที่โครงสร้างตลาดพึ่งพาผู้ซื้อรายใหญ่เพียงไม่กี่เจ้าแบบนี้ปัจจัยจากปลายทางมันจึงเริ่มส่งผลต่อราคามะพร้าวในประเทศครับพอความต้องการมะพร้าวของจีนลดลงจากหลายปัจจัยอย่างฤดูกาลที่ส่งผลให้บางช่วงคนดื่มน้ำมะพร้าวน้อยลงผลไม้บางชนิดในจีนราคาตกจนกระทบผลไม้ชนิดอื่นหรือการแข่งขันกับผู้ผลิตรายใหม่ในภูมิภาคมันจึงส่งผลกระทบกลับมายังไทยและกระทบต่อไปที่เกษตรกรที่อยู่ต้นน้ำของโครงสร้างนี้หนักกว่าเพื่อนเลยครับแต่ก็ตามประการเดชรัฐชวนมองย้อนกลับไปครับว่าในช่วงที่ความต้องการสูงราคาผลผลิตสูงเราได้มองแผนล่วงหน้าถึงความเป็นไปได้กรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือไม่หรือได้มองล่วงหน้าไหมว่าราคานี้มันจะมีวันลดลงมาหรือเปล่าจริงๆประเด็นสำคัญอันนี้เขาเรียกว่ามิติของเวลาณวันนี้เวลาเราพูดกันเนี่ยเรามองเห็นแน่ว่ามันเป็นความเสี่ยงแต่ย้อนไปตอนปี63ที่มันเคยส่งออกอยู่ประมาณสัก 3-4 พันล้านแล้วมันก็กระโดดขึ้นมาเป็นหมื่นล้านเรามองเรื่องนี้เป็นความเสี่ยงหรือเปล่านั่นแหละครับผมคิดว่าปัญหาคือถ้าตอนปี63ถึงปี66ช่วงนั้นน่ะเรามองว่านี่คือโอกาสอย่างเดียวเราก็มีลงเพิ่มขึ้นลงก็รับซื้อในราคาแพงขึ้นเราก็ไม่ได้ไปตรวจสอบว่าลงเนี่ยมีการจดจัดตั้งที่ถูกต้องหรือไม่ทั้งในเชิงกฎหมายในเชิงคุณภาพและก็ในเชิงการรับซื้อที่เป็นธรรมพอเราไม่ได้นำอะไรเลยเนี่ยมันเหมือนกับช่วงเวลาที่เราเชื่อว่าเป็นโอกาสเนี่ยมันได้ซ่อนวิกฤตอยู่เต็มนะแล้วพอมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นในปี67-68นะครับกว่าเราจะมารู้ตัวมันก็เป็นวิกฤตไปเยอะแล้ว
คือถ้าตลาดปลายทางยังดีมันก็อาจจะยังไม่เห็นปัญหามากนักเขาก็อาจจะทำกำไรได้มากขึ้นในขณะเดียวกันชาวสวนก็อาจจะยังได้ราคาที่ดีในระดับหนึ่งแต่พอตลาดปลายทางมันลดลงมาอย่างในกราฟที่ผมส่งให้นะมันเริ่มลดตั้งแต่มกราคม 2568 อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ส่วนต่างระหว่างมกราคม 68 กับมกราคม 69 นี่ต่างกัน 40% เพราะงั้นแปลว่ามันก็ลดลงมาไล่ลงมาตามระดับ แม้ราคามะพร้าวในช่วงนี้จะถูกนะครับรายงานว่าราคาหน้าสวนเนี่ยบางพื้นที่ลดลงเหลือเพียงลูกละ 2-3 บาทเท่านั้นเองแต่ผู้ประกอบการบางส่วนก็มองครับว่าภาพรวมของตลาดมะพร้าวไทยไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤตทั้งหมดครับโดยเฉพาะตลาดในประเทศที่ยังสามารถรองรับผลผลิตได้ในระดับหนึ่งคุณวีรวุฒิเจ้าของธุรกิจสวนมะพร้าวน้ำหอมคุณราตรีจังหวัดฉะเชิงเทราที่ตอนนี้ทำธุรกิจครบวงจรครับทั้งสวนมะพร้าวลงและจัดจำหน่ายมะพร้าวน้ำหอมพร้อมดื่มและมะพร้าวน้ำหอมบางคล้าไร้กะลาให้กับไฮเปอร์มาร์เก็ตในไทยอธิบายให้เราฟังถึงอีกมุมหนึ่งของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเขาเล่าว่าภาพรวมของตลาดในไทยยังไปได้เรื่อยๆครับและราคามะพร้าวตกต่ำที่เป็นข่าวส่วนใหญ่มาจากลงที่รับซื้อมะพร้าวหน้าสวนส่งไปยังจีนแล้วก็เป็นมะพร้าวลูกเล็กครับบางส่วนลงก็ต้องรับซื้อแต่ลูกเล็กจนกินไม่ได้ต้องทิ้งไว้ที่หน้าสวนส่วนมะพร้าวในจังหวัดฉะเชิงเทราก็เป็นมะพร้าวที่ได้มาตรฐาน GI หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เป็นเครื่องหมายรับรองว่าสินค้าเกษตรหรือผลิตภัณฑ์นั้นมีคุณภาพเฉพาะตัวก็ซื้อหน้าสวนอยู่ที่ลูกละ7 บาทแตกต่างจากหลายจังหวัดที่เป็นข่าวว่าขายได้ลูกละ 2-3 บาทครับสำหรับกลุ่มทั้งสวนผู้ประกอบการนะครับที่ไม่ได้อยู่ในซัพพลายเชนของการส่งออกประเทศจีนเนี่ยก็ยังไปต่อได้โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังส่งแล้วก็ขายกันค่อนข้างดีของไม่ได้มีล้นอย่างที่ในข่าวว่าครับถ้ามาพูดถึงราคามะพร้าวเลยที่บอกว่าเกษตรกรได้2 บาท 3 บาทจริงๆแล้วราคานี้มาจากไหนราคานี้ก็มาจากประเทศจีนเขากำหนดราคารับซื้อมาว่าอย่างเขาต้องการมะพร้าวราคาที่ผลิตเสร็จแล้วในราคาลูกละ10 บาทโรงงานได้ราคามา10 บาทก็มาคำนวณต้นทุนของตัวเองว่าสามารถซื้อสวนได้ลูกละเท่าไหร่สมมุติว่าซื้อสวนได้ลูกละ4 บาทคนตัดก็ต้องเขามาส่งได้ลูกละ4 บาทก็ต้องไปตัดสวนกี่บาทอาจจะตัด2 บาท 3 บาทแม้ว่าดูเหมือนตอนนี้การหมุนเวียนของระบบในไทยยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่ามีตลาดใหญ่อย่างการท่องเที่ยวมารองรับมะพร้าวน้ำหอมแต่ว่าปัจจัยร้ายๆเหล่านี้ที่มาแทรกแซงมะพร้าวส่งออกมันก็อาจทำให้มะพร้าวที่ขายในไทยเวลานี้ขาดการสมดุลหรือว่าเป็นปัญหาในอนาคตนะครับเพราะว่าคนในห่วงโซ่มะพร้าวส่งออกจะต้องนำสินค้าที่ล้นอยู่มาระบายในไทยมากขึ้นจนทำให้ราคามะพร้าวในไทยถูกลงจากเดิมตามไปด้วยโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าวิกฤตราคามะพร้าวตอนนี้เป็นของชาวสวนแต่ผมก็มองว่ามันก็จะเป็นในช่วงระยะเวลาหนึ่งพอในช่วงผ่านไปมะพร้าวน้อยลงหรือตลาดกลับมาสมดุลอีกครั้งหนึ่งก็ราคาก็อาจจะกลับมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมได้ครับแต่ทีนี้เวลากลับมาสู่ภาวะปกติเนี่ยภาครัฐก็ไปหยุดทำงานกันอยากให้เรามองกันในระยะยาวด้วยไม่ใช่ว่าพอแพงแล้วเกษตรกรไม่เรียกร้องแล้วการหาตลาดอะไรเราก็หยุดจริงๆแล้วมันก็ควรจะทำให้เป็นต่อเนื่องไปด้วยครับเพื่อรองรับวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นในครั้งต่อไปด้วยครับจากปัญหานี้นะครับสิ่งที่ถูกถามมากที่สุดของปัญหาก็คือภาครัฐจะออกแบบมาตรการแก้ไขอย่างไรเพื่อไม่ให้วิกฤตแบบนี้วนกลับมาเกิดซ้ำอีกทุกปีอาจารย์เดชรัตน์มองว่าการแก้ปัญหามะพร้าวต้องทำพร้อมกันอย่างน้อย3 ระยะครับคือระยะสั้นเพื่อพยุงราคาระยะกลางเพื่อจัดระเบียบโครงสร้างการซื้อขายและระยะยาวเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันของมะพร้าวในตลาดโลกระยะสั้นสิ่งที่รัฐต้องทำคือดูดซับผลิตผลส่วนเกินออกมาจากตลาดให้เร็วพอที่ผลผลิตมันล้นเกินแน่ๆแล้วมันก็กดดันให้ราคาหน้าสวนเนี่ยลดต่ำลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องดูดซับผลผลิตส่วนเกินซึ่งรัฐบาลก็ทำอยู่แต่ว่าทำครั้งหนึ่งประมาณหลักเป็นแสนผลเนาะ100,000 ลูกแล้วก็มากสุดก็ทำล้านลูกรวมกันก็ประมาณ 2-3 ล้านลูกซึ่งมันไม่พอเทียบกับปริมาณมะพร้าวทั้งประเทศที่ออกมาปีหนึ่งประมาณ500 กว่าล้านลูกเนี่ยนะครับ
เราทำแบบน้อยมากเราควรจะต้องทำให้ได้ระดับสัก 100,000 ลูกต่อวันนะครับเป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะทำให้ระดับราคาเนี่ยมันสูงขึ้นการนำผลผลิตส่วนเกินเข้าสู่ภาคแปรรูปให้มากขึ้นเพื่อยืดอายุสินค้าให้ยาวมากกว่าเดิมก็ดูเป็นวิธีการที่น่าสนใจเพราะว่าถ้ายังพึ่งพาการขายผลไม้สดเป็นหลักเมื่อปลายทางสะดุดราคาหน้าสวนก็จะถูกลงทันทีครับแต่ถ้ารัฐช่วยซื้อผู้แปรรูปเข้ากับเกษตรกรพร้อมสนับสนุนต้นทุนบางส่วนก็จะช่วยนำมะพร้าวส่วนเกินออกจากตลาดได้มากกว่าเดิมและลดแรงกดดันที่ราคาหน้าสวนได้ส่วนระยะกลางคือการเข้าไปกำกับดูแลลงและการซื้อขายอย่างจริงจังครับโดยใช้พรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเป็นเครื่องมือในการติดตามตรวจสอบและควบคุมความเป็นธรรมของการซื้อขายนอกจากนี้ในพรบฉบับนี้ยังมีกลไกบังคับใช้ใบเสร็จรับซื้อมาตรฐานเพื่อให้มีข้อมูลชัดเจนว่าเกษตรกรขายได้เท่าไหร่ถูกหักอะไรไปบ้างและราคาที่รับซื้อมันสอดคล้องกับตลาดหรือไม่หากข้อมูลทั้งหมดถูกเชื่อมเข้าสู่ระบบส่วนกลางรัฐก็จะสามารถเห็นความผิดปกติของราคาได้เร็วขึ้นครับเข้าไปตรวจสอบได้ก่อนที่ปัญหามันจะลุกลามกลายเป็นวิกฤตอีกด้านหนึ่งที่จำเป็นไม่แพ้กันก็คือการจัดระเบียบคุณภาพของอุตสาหกรรมมะพร้าวไทยโดยเฉพาะลงโรงงานและผลิตภัณฑ์ส่งออกเพราะสิ่งที่ไทยยังได้เปรียบคู่แข่งอย่างเวียดนามก็คือชื่อเสียงด้านคุณภาพของมะพร้าวน้ำหอมไทยนะครับส่วนปัญหาระยะยาวไทยจำเป็นต้องมีตลาดใหญ่มากกว่า1แห่งเพื่อลดการพึ่งพาตลาดจากประเทศจีนครับเพราะว่าถ้าสัดส่วนการส่งออกมากกว่า 80% ยังผูกอยู่กับประเทศจีนประเทศเดียวแบบนี้อำนาจต่อรองของไทยก็จะอ่อนแอต่อไปราคามะพร้าวในประเทศก็ยังจะผันผวนตามปลายทางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับรวมถึงเราอาจจะต้องทำให้สินค้ามีความหลากหลายแล้วก็พรีเมียมมากขึ้นจึงทำให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์หารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า10หน่วยงานครับเพื่อหารือเรื่องของการขยายตลาดส่งออกไปยังตะวันออกกลางยุโรปและสหรัฐอเมริกาให้มากขึ้นในมุมมองของผมเนี่ยเรื่องราคาเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่สำหรับส่งออกแต่ผมมองว่าถ้าเราจะแก้ไขปัญหาเนี่ยครับทางรัฐเนี่ยก็ควรจะส่งเสริมหาตลาดใหม่ที่มากกว่าประเทศจีนนะครับทำให้ราคาเราเนี่ยไม่ต้องมาถูกกำหนดจากที่เดียวตรงนี้เป็นทางรอดจริงๆครับคือลดการพึ่งพาแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความพรีเมียมขึ้นแล้วก็สร้างราคากับตัวสินค้าเองได้มากขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำการบ้านของภาครัฐเนี่ยทั้งใน1ในเรื่องหาตลาดแล้วก็2เรื่องช่วยพัฒนาปัจจัยการผลิตของเกษตรกรเนี่ยครับเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทำตลอดแล้วก็มีผู้รับผิดชอบโดยตรงแล้วก็ทำแบบว่าทุกๆปีนะครับไม่ให้มีปัญหาขึ้นเกิดมาซ้ำอีกครับถ้าเราทำในลักษณะแบบนี้ครับมันจะแก้ปัญหาในระยะสั้นก็คือราคาหน้าสวนที่ตกต่ำนะครับแก้ปัญหาในระยะกลางก็คือการค้าขายที่เป็นธรรมและแก้ไขปัญหาในระยะยาวก็คือทำให้ตลาดมะพร้าวของเราเนี่ยขยายมากขึ้นและก็ไม่มีความเสี่ยงที่ตลาดเดียวหรือผลิตภัณฑ์เดียวแบบที่เป็นอยู่ปัจจุบันงั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลให้ดีพอแล้วเราก็ปล่อยให้พี่น้องเกษตรกรมีทางเลือกน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายปลายทางเราไม่รู้ว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะกับรายได้ของพี่น้องเกษตรกรแต่กับวิถีชีวิตกับวิถีของระบบนิเวศเนี่ยมันจะกลายเป็นอย่างไรในอนาคตนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจำเป็นจะต้องพยายามแก้ไขปัญหาให้เร็วขึ้นแล้วก็มองให้เป็นทั้งระบบครับคำถามสำคัญจึงไม่ใช่เพียงแค่ว่าราคามะพร้าวจะกลับมาดีขึ้นเมื่อไหร่แต่คำถามที่สำคัญคือประเทศไทยจะจัดการกับโครงสร้างของอุตสาหกรรมมะพร้าวอย่างไรเพื่อไม่ให้ปัญหาแบบเดียวกันนี้มันวนกลับมาเกิดซ้ำอีกในปีหน้าและท้ายที่สุดผลกระทบมันอาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องของรายได้ของเกษตรกรอีกต่อไปแต่มันอาจจะหมายถึงระบบที่มีปัญหาและแทบไม่ให้อะไรกับคนไทยเลยขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ตามรายการ Key Message และเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ